ด้วยความชราลงเรือเพียงคราบน้ำตาต้องยายชรากับหลานวัยเยาว์ชายเท้าเฝ้าศพกับหลานจวบจนชาวบ้านผู้เห็นจึงรู้ถึงความลำเค็ญช่วยกันถอนทุกข์เข็นตามอาตภาพชายชราตายอย่างยากจนปล่อยยายร้างสองคนรับมรดกจนต่อแต่ดีมีแต่ยายร้านตื่นแต่เช้าทำงานรับจ้างขอกระสอบศักดิ์ศรีของความเป็นคนถึงแม้อยากจนก็สู้ทนทำกินไม่แบมือขอใครกินไม่มีทรัพย์สินสมบัติชีวิตช่างติดขาดตามอาตภาพไม่เคยฝันไม่เคยสนใจจะสนไปทำไมเกิดมาแล้วต้องทำงานอย่างที่ตั้งใจตั้งไว้ในหัวใจเกิดบนดินโตบนดินไม่ใช่บนฟ้าเหมือนคนธรรมดาอยู่ติดดินตีนติดดินติดกับปัญหาค่ายาค่าอยู่ค่าไม่เคยสนใจจะสนไปทำไม